อันนั้นถือกล้องไว้อ่ะเอ้าเรายังไม่ครบเลยอ่ะมันต้องมาเรียกแล้วอ่ะหมดเวลาแล้วเหรอใช่เขาจะให้เราลงไงโอเค